ถ้าพิจารณาความไม่เที่ยงกับการเปลี่ยนแปลงของธาตุดินเรามันเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของธาตุดินตัวนี้มันมาตั้งแต่ว่าเรื่องปฏิสนธิเรื่องวิญญาณที่เข้าสู่ท้องแม่ที่มันไปปรุงแต่งเอากาลละของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายมารวมตัวกันแล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาตามนั้นเดือนหนึ่งเป็นอย่างไร2 เดือนเป็นอย่างไร3 เดือนเป็นอย่างไรถึง6 เดือนเป็นอย่างไรเนี่ยให้พิจารณาตามรูปแบบนั้นถึงเราจะไม่เห็นด้วยปัญญาอย่างชัดเจนก็ตามจะให้เราสมมุติออกมาเพื่อให้ศึกษาไว้ศึกษาแนวทางวิธีการก่อตัวของเด็กใหม่ๆถ้าเรามีคู่มือในการศึกษาเรื่องโรงพยาบาลเขาก็ดีในการศึกษาแนวทางอันนี้เป็นวิธีการอย่างหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆตั้งแต่ก้อนเลือดจนไปเป็นเด็กอ่อน6 เดือนแล้วก็เป็นเด็กแก่8 เดือน9 เดือนแล้วก็คลอดออกจากท้องแม่มาออกมาใหม่ๆเนี่ยรูปร่างกายตัวของเด็กเป็นอย่างไรนี่คือการเปลี่ยนแปลงจากก้อนเลือดมาเป็นคนนี่ความไม่เที่ยงของก้อนเลือดนั้นเมื่อเด็กตัวนี้อยู่ในวัยอ่อนๆแดงๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆอาศัยธรรมชาติเป็นมาอย่างนั้นอาศัยข้าวปลาอาหารน้ำนมของแม่หรืออาหารต่างๆเนี่ยเราเสริมเข้าไปแล้วก็ธรรมชาติต้องเติบโตขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆการเป็นอย่างนี้มันเป็นธรรมชาติของธาตุขันธ์ของเกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีวิญญาณครองหรือไม่มีก็ตามเป็นธรรมชาติของเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นใบไม้ที่มันหล่นไปแล้วแต่มันเกิดขึ้นมาใหม่เกิดเล็กๆมันก็ใบเล็กๆหลายวันหลายเดือนเข้ามันก็ใหญ่ขึ้นมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ในที่สุดคือแก่ตัวมันก็ไม่เที่ยงเลยใบไม้ก็ไม่เที่ยงก็ในสุดท้ายก็หล่นทับถมเป็นดินเป็นน้ำอะไรไปตามธรรมชาติของใบไม้นั่นไปอันนี้เป็นสภาพที่ขาดจากวิญญาณส่วนธาตุขันธ์คนเราเนี่ยมีวิญญาณครองอยู่แล้วก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมันอีกจากวัยเด็กก็ไม่เป็นถึงวัยหนุ่มวัยสาวการเปลี่ยนแปลงของธาตุสี่เนี่ยมันจะมีทั้งเสียงด้วยนะมีทั้งเสียงด้วยตาหูจมูกมันมีการเปลี่ยนแปลงตามกันคือวิญญาณธาตุมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยในความรู้สึกของคนคนนั้นนี่การเปลี่ยนแปลงของธาตุขันธ์มันเปลี่ยนแปลงมาจนถึงวัยสาววัยแก่กลางคนก็มาจนถึงแก่เมื่อแก่มาเท่าใดกับการเปลี่ยนแปลงของธาตุขันธ์ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถึงสิ่งนั้นที่มีอยู่ก็ตามก็เปลี่ยนแปลงอยู่นี่คือความแก่ของธาตุขันธ์ทีนี้เมื่อแก่ไปแล้วก็คือตายการตายนี่มันลงสู่อนัตตาลงสู่ทั้งนี้ลงสู่อนัตตาต่อเชื่อมกันนี่ช่วงหนึ่งแล้วก็พิจารณาเรื่องความไม่เที่ยงเราพิจารณาเรื่องความทุกข์ของร่างกายกันแต่ที่จริงนั้นสังขารร่างกายเราไม่ได้เป็นทุกข์แต่มันทุกข์เพราะว่าใจเราไปครองร่างอยู่ไปยึดมั่นเอาสังขารร่างกายเป็นอัตตาตัวตนอยู่ยึดถืออยู่มันทุกข์เพราะความยึดถือนั่นเองแต่นี่สิ่งใดที่ว่าสิ่งใดที่เรามีความยึดมั่นถือมั่นยึดถืออยู่สิ่งนั้นจะไม่มีทุกข์ไม่มีในโลกเป็นทุกข์ทั้งหมดนี่คือวิญญาณครองคือทุกข์นี่เป็นสภาวะทุกข์ประจำขันธ์นี่การพิจารณาสังขารร่างกายลงสู่ความทุกข์ธาตุขันธ์ร่างกายเนี่ยเป็นทุกข์ได้อย่างนี้ทุกข์เพราะใจมีใจครองอยู่ถ้าใจเราออกจากร่างไปแล้วร่างกายทั้งหมดจะมีความสมบูรณ์อยู่ก็ตามแต่ก็ไม่มีความทุกข์อะไรเลยจะเอามีดไปฟันไปสับไปทำได้เอาก็ได้แต่หรือเอาไปเผาทิ้งก็ตามมันจะไม่เดือดร้อนในความทุกข์อันนี้ร่างกายนี้ความทุกข์มันอยู่ที่ใจแต่สังขารร่างกายมันเป็นสื่อที่ให้เกิดความทุกข์ทางใจได้มีปัญหามันนั่นเองเนี่ยความทุกข์ของคนเราต้องพิจารณาร่างกายเป็นหลักอันหนึ่งได้ให้เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายและจิตใจแล้วก็โทษที่เกิดขึ้นทางกายและจิตใจแล้วก็ภัยที่เกิดขึ้นทางกายและจิตใจมีการพิจารณาธาตุสี่ให้แยกแยะมาอย่างนี้นี่คือธาตุดินอย่างเดียวธาตุน้ำก็เหมือนกันตัวอย่างธาตุน้ำมีอะไรบ้างมีน้ำลายน้ำตาน้ำมูกน้ำเหลืองน้ำเลือดต่างๆเนี่ยแล้วขณะที่ความเหลวๆทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำสิ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนประกอบหลายอย่างคือมีลมมีธาตุคือธาตุสี่มันต้องอยู่ด้วยกันทำงานร่วมกันทั้งหมดแต่การพิจารณาเนี่ยเพื่อแยกให้เป็นความละเอียดเท่านั้นเองแล้วขณะลมหายใจเข้าออกเนี่ยธ
ถ้าว่าเลือดลมไม่ดีแล้วนะการจะพัดผ่านทำให้เลือดหมุนเวียนไปตามสภาพร่างกายเนี่ยมันไม่สะดวกมันก็ทำให้อันตรายมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้เช่นเดียวกันแต่มันต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดแต่แยกกันมาว่าคำว่าน้ำเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันตัวอย่างที่คนพวกแพทย์หมอเขาว่าน้ำเลือดทำไมมันไม่เที่ยงยังไงวะมันทำให้โลหิตจางได้มันจางได้อะไรนี่ถ้ามันเลือดมันจางได้อย่างไรโลหิตมันแข็งตัวได้อย่างไรนี่คือไม่เที่ยงเป็นเลือดเหมือนกันแต่ไม่เที่ยงอย่างนี้เพื่อน้ำตาเราก็เหมือนกันน้ำตาเราอยู่ในตาเราถ้าปกติแล้วแต่มันไม่ออกธรรมดาแต่เกิดความน้อยใจเกิดความทุกข์ใจได้เกิดความดีใจมากเกินไปนะน้ำตามันออกมาจากตาเราออกมาได้อย่างไรพื้นฐานเดิมมันอยู่ที่ไหนน้ำตานี้ถ้าเราจะไปให้หมอเขาสำแระหรือผ่าออกด้วยว่าน้ำตาคนมันอยู่ที่ไหนก็หาไม่เจออีกเลยนี่คือน้ำตามันออกที่ตาเราจมูกเราก็เหมือนกันน้ำมูกไหลทุกวันเวลาเราเป็นหวัดกับจมูกขึ้นมาน้ำมูกมันมาจากไหนนี่ลักษณะว่าทั้งน้ำทั้งหมดก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันนี่คือเวลาความเยี่ยมของธาตุขันธ์ธาตุลมหายใจของเราหายใจเข้าหายใจออกทุกวันเนี่ยอันนี้ก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันบางทีก็หายใจเสมอบ้างบางทีก็ไม่เสมอบ้างหายใจสั้นบ้างยาวบ้างรู้ว่าคนป่วยคนไข้ได้ป่วยเนี่ยบางทีเขาระบบการหายใจเราไม่เสมอกันก็อย่างนี้มันไม่เที่ยงมันไม่เสมอกันหายใจลมหายใจเข้าออกลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามเนื้อตามตัวทั้งหมดมันลักษณะเป็นธาตุลมหมุนเวียนกันอยู่แต่ลมตัวนี้มันจะมีอะไรพัดผ่านก็มีเลือดนั่นแหละถ้าไม่มีเลือดมันจะพัดไปยังไงมันพัดไม่ได้ถ้าลมตัวนี้ไม่มีเลือดที่พัดไปไหนก็อันตรายที่นั่นเขาจะบอกความดันสูงความดันต่ำก็ลมตัวนี้แหละความพัดผ่านของลมตัวนี้เนี่ยทำไมเป็นไปได้นี่ก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันเนี่ยธาตุไฟเอาว่าธาตุไฟคือว่าไฟที่เรามีทุกวันคือไฟในร่างกายเราเนี่ยความอบอุ่นที่มีอยู่กับร่างกายเราเรียกว่าไออุ่นของเราหรือไฟทำอาหารให้ย่อยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นธาตุไฟเช่นเดียวกันร่างกายเราทั้งหมดนั้นถ้าขาดธาตุไฟไปแล้วเนี่ยอาหารทั้งหมดที่เรากินลงไปทุกวันน่ะมันจะไม่ย่อยอันตรายได้ทำให้ต้องอืดต้องเฟ้อได้ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้เพราะธาตุไฟทำงานไม่ปกติหรือธาตุไฟทำงานมากเกินไปอาหารในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยไม่เพียงพอก็ทำให้ธาตุไฟเป็นกรดหยดย่อยลงไปสู่กระเพาะอาหารเลยเป็นแผลได้และโรคกระเพาะได้เช่นเดียวกันเพราะธาตุไฟมันรุนแรงเกินไปถ้าธาตุไฟมันอ่อนเกินไปก็ไม่สามารถจะย่อยอาหารได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ไม่เที่ยงอยู่แหละธาตุไฟมีการพิจารณาลงสู่ความไม่เที่ยงของธาตุสี่